สวัสดีครับมาถึง EP ที่62นี้แล้วนะครับผมใน EP นี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวหนังสือที่เป็นเส้นซ้อนอย่างนี้กันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยครับผมสำหรับคำที่เราจะมาทำก็จะเป็นคำนี้นะครับเป็นตัวหนังสือที่เราพิมพ์ตั้งมาแล้วนะครับผมใช้เครื่องมือ Type 2นี่นะครับพิมพ์ตั้งเอาไว้จากนั้นเราก็ไปทำการ create outline ตัวหนังสือทั้งหมดเลยนะครับผมเรียบร้อยแล้วทำการสลับสร้างเส้นสโตรกขึ้นมานะครับนี่นะครับเปลี่ยนสีสลับอาจจะมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับแล้วก็สลับเป็นให้เป็นเส้นสโตรกอยู่ด้านนอกเนี่ยครับจากนั้นไปที่เครื่องมือ direct selection นี้นะครับผมเลือกจุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งของตัวหนังสือของเรานะครับแล้วก็มาที่กรรไกรรูปนี้นะครับ cut part and นะครับเพื่อทำการยกเลิกนะครับผมก็มาฝั่งนี้อันนึงครับคราวนี้เราก็จะมาลบเส้นตรงนี้นะครับทำการเลือก2เส้นนี้นะครับแล้วไปที่ Object ใช้เครื่องมือคำสั่ง Blend นะครับ Make มันก็จะมีเส้นที่ซ้อนลากซ้อนขึ้นมานะครับ Object Blend Option นะครับเลือกสัก5นะครับจะได้เห็นชัดหน่อยหรือถ้าเกิดอยากได้มากกว่านี้ก็ตามใจชอบครับ8ละกันนะครับผมโอเคตอนนี้ตัวหนังสือของเราก็จะได้เป็นเส้นซ้อนอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับให้ดูหนากว่านี้หน่อยหนึ่งคราวนี้ลองมาทำที่ตัว O กันต่อนะครับเหมือนกันนะครับผมแต่ตัว O นี้ใช้วิธีอันกรุ๊ปเขาได้เลยครับทำการตัวด้านเลือกด้านในกับด้านนอกพร้อมกันนะครับแล้ว Object ไปที่ Blend Make Object แล้วก็ Blend Option นะครับตัว V ก็เช่นเดียวกันนะครับไปที่ใช้เครื่องมือนี่นะครับ Direct Selection เลือกข้างบนนี้นะครับคัดออกก็ลบออกนะครับเส้นข้างบนนี้ออกเลือก V ข้างในกับ V ข้างนอกพร้อมกันไปที่ Object ไปที่ Blend Make Object Blend Option V นี้อาจจะดูแปลกๆเราอาจจะเข้าไปปรับเพิ่มเติมด้านในนี้ได้นะครับใช้ Direct Selection นี่แหละครับเลือกแล้วก็เลือกปากกาขึ้นมาครับเลือกคอร์เนอร์นี้ก็ได้ครับไงบ้างครับดูเนียนๆกันไปนะครับสำหรับ E ตัวนี้นะครับผมก็จะเว้นว่างไว้ให้ทุกท่านได้ไปลองทำกันดูนะครับก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดหากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาติดตามกันนะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ